สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เห็นคลิปที่เราออกเมื่อวานก่อนนะ คนดูเยอะนะ แน่นอน คนดูเยอะ ครับผม แล้วคุณเอเลนใกล้จะกลับบ้านแล้ว ใกล้จะกลับบ้านแล้ว จริงๆไม่อยากจะใช้คำว่าใกล้จะกลับบ้าน บ้านก็คือไทยหรือสหรัฐ รู้สึก จริงๆเป็นไทยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสหรัฐ ก็เป็นสหรัฐก็อยู่ปล่อยได้ ก็ไม่อยากจะพูดนะเรื่องนี้ อยู่ แต่ว่าน่าเสียดายที่ต้องกลับบ้าน จะคิดถึงมากครับ จะคิดถึงมากครับ ผมอ่านคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมฝากไว้นะครับแล้วมีคอมเมนต์ตั้งหลายแบบก็พูดถึงเรื่องภาษาเรื่องการศึกษาเรื่องแบบหลายอย่าง อือหือ แล้วแน่นอนก็ดูหน้าตา ดูไม่ออกว่าเป็นคนไทยแต่หัวใจเป็นไทย ครับผม แล้วผมก็อยู่นานเหมือนกันนะครับผมแก่แล้วแต่จริง ไม่ ๆคุณ แก่มากขนาดนั้นโอ้ย แต่ก่อนนะพูดแก่แต่จริงๆแก่จริง แต่ของอีแลนก็อยู่ตั้งแต่เด็กก็ถือว่าใจเป็นไทย ครับ ผมอยากจะถามนิดนึงเพราะว่าเห็นมีท่านผู้ชมตั้งคำถามว่าเรื่องโรงเรียน homeschooling ไม่ได้เข้าโรงเรียนจริงแต่เรียนที่บ้านแล้วสุดท้ายก็เข้ามหาลัยที่สหรัฐ ครับผม จนได้ ครับ ช่วยเล่าประวัติว่า homeschooling เรียนยังไงมันเป็นยังไงถ้าไม่ได้มีโรงเรียนหรือยังไงมันโครงการเป็นยังไงบ้างค ค รั รับ บผมโอเคครับ ก็ผมเริ่มต้น homeschooling ตั้งแต่อายุน้อยๆไม่ใช่แบบว่าทั้งชีวิตผมไม่ได้ไปโรงเรียนจริง ครับ ๆ บางครั้งผมก็จะไปบางครั้งที่เมืองจีนผมก็เคยไปโรงเรียน แต่ว่าไปแค่ semester เดียว 2-3 เดือนอะไรอย่างนั้น ไปเรียนภาษา แล้วก็พอเรียนจบก็จะเอาออกมา แต่มันไม่ได้ เรียนที่บ้านเหมือนเดิม แต่ว่าส่วนมากจะเรียนที่บ้าน เหตุผลนี้ก็คือพ่อของผมอยากให้เรียนแบบวิธีแบบแตกต่างกว่าจากเด็กอื่น ครับ ที่จะเรียนแบบธรรมดา ครับ พอโรงเรียนอินเตอร์ ครับ เขาจะสอนอะไรปกติที่เขาส่วนมากจะสอนในอินเตอร์ ตั้งใจเรียนภาษาตั้งใจเรียน ครับ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนมากกว่า ฟังดูเหมือนกับว่าอยากจะให้เรียนทักษะที่จะใช้กับชีวิตจริง ใช่ครับใช่ แทนที่จะเรียนระบบการศึกษา ระบบธรรมดาการศึก ครั ษา บ ที่เขาสอนในโรงเรียนอินเตอร์ อยากให้เรียนภาษา เพราะว่าพ่อของผมคิดว่าภาษานี้มันสำคัญมากที่จะใช้ในชีวิต ครับ ตลอดไป แล้วคุณพ่อเป็นทนายซึ่งเขามีการศึกษาด้วยเขาเรียนมาจนเขาตัดสินใจว่าเรียนที่บ้านเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะเรียนลูก แกก็บอกว่ามันน่าเสียดายที่แกไม่มีโอกาสตอนเป็นเด็กๆใช่ไหม ครับ ที่จะเรียนภาษา ครับ จากสหรัฐก็เรียนไปได้เรียนไปหมด แต่ว่าเรียนภาษาไม่ได้ ก็มาที่เมืองไทยก็ยังเรียนภาษาไม่ได้ เพราะว่าแกอายุแก่ ครับ ใช่ไหมแล้วตอนอายุแก่ขึ้นมันจะเรียนภาษายากขึ้นใช่ไหมก็เลย อันนี้ก็เป็นแบบเป็นรีซันอันหนึ่งที่จะให้ไปโฮมสกูลเพราะว่าเขาอยากให้ตั้งใจเรียนภาษา อยากให้ตั้งใจเรียนดนตรีอะไรที่แบบเรียนที่ไวกว่าตอนเป็นเด็กอยากจะให้เรียนไวขึ้นตอน ก็ เป็น จะ เด็กใช่ ก็จะเรียนไว ใช่ครับ ถ้ารอจนเป็นผู้ใหญ่ก็ ครับ ค ผ งไม่ได้แล้ว ใช่ครับ แล้วส่วนมากคนอเมริกาที่จะเข้าโรงเรียนธรรมดาเขาก็อยากจะไปเรียนอะไร อยากจะเรียนดนตรี อยากจะเรียนภาษา ส่วนมากเขาจะเรียนไปตั้งแต่อายุประมาณอยู่ในไฮสคูลแล้วเรียนในคอลเลจแล้วถ้าไม่ได้ทำแบบถ้าไม่มีแบบไม่รู้จะแบบวิธีการเรียนภาษาถ้าไม่สอนตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็ก มันจะเรียนยากขึ้น แล้วสมมุติว่าเราอยากจะไปต่างประเทศเรียนภาษาฝรั่งเศสอะ ครับ สมมุติว่าอย่างนั้นใช่ไหมมันจะเรียนยาก ครับ ใช่ไหม ก็ถึง ใช่ ถึงคุณเอเลนพูดคล่อง ครับ พูดเหมือนคนไทย ครับ เพราะว่าพูดตั้งแต่เด็ก ครับผม แล้วภาษาจีนแสดงนี่การใช้หูฟังเสียงแล้วก็เรียนแบบเสียงให้เป๊ะ ครับ ๆก็มีทักษะที่ดีเนื่องจากว่าก็เรียนตั้งแต่เด็ก ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังพยายามทำกับลูกสาว6 ขวบอยู่ ครับ ผมมีประสบการณ์ในฐานะที่เป็นคุณพ่ออ อือฮึ ผมมีลูกสาวอายุ 22 ลูกชาย อือฮึ 21 แล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่ง6 ขวบ อือฮึ ทั้ง 3 คนเกิดในไทย อือฮึ ลูก 2 คนแรกก็มาจากคนละภรรยานะเคยหย่ามาแล้วครับ แล้วก็แต่งงานใหม่ ครับ แต่ 2 คนแรกคือเขาเกิดในไทย อืม อยู่เมืองไทยจนถึงประมาณ 6-7 ขวบ ครับผม พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้สักค อืม ำจนกระทั่งเขาต้องย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย ครับ พอเข้าไปถึงออสเตรเลียวันแรกแค่ฮัลโหลก็พูดไม่เป็น อืม ก็
ตอนอยู่เมืองไทยก็อยู่โรงเรียนไทย ครับ ถ้าถามว่าจะให้อยู่โรงเรียนไทยอีกไหมมันเราแต่ตอนนี้มีหลายโรงเรียนที่อาจจะเป็นโรงเรียนที่ดี แต่ว่าเราเห็นว่าเขาเรียนเรื่องการอยู่ในระบบของสังคมไทยมากกว่าทักษะอื่นๆ ครับผมใช่ อันนั้นเป็นหลัก ใช่ครับ เนื่องจากเขา ที่ส จะ ห เป็น รั เด็ ฐ ก ก็เหมือนกันครับ แล้ว ใช่ครับ เรื่องทักษะอื่นๆอะไรอย่างที่บอกเรื่องภาษาที่ใช้จริงหรืออะไร หรือดนตรีอะไรที่เก่งๆใช่ อันนั้นเป็นประเด็นที่มาที่หลัง อือฮึ แต่ไม่ได้สำคัญเท่าเรื่องการเข้าใจสังคมไทยการเข้าใจระบบ พอย้ายไปอยู่ออสเตรเลียมันคนละเรื่อง ใช่ครับ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่เขาเห็นว่าถึงพ่อเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษแต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าเราใช้ภาษาไทยเป็นหลัก พอย้ายไปอยู่ออสเตรเลียรัฐบาลออสเตรเลียเขาส่งคนไปสอนภาษาอังกฤษทุกวัน บางทีเขาจะออกจากห้องเรียนวันละ2 เวลา เพื่อที่จะเรียนภาษาอังกฤษรู้ไหม3-6 เดือนเขาพูดคล่องเลย อือฮึ แน่นอน ใช่ครับ ก็มี เพราะเขาเป็นเด็ก ก็มีแกลบ ครับ มีเว้นวรรคระหว่างเจ้าของภาษากับเขา แต่พอปีหนึ่งพอฟังสำเนียงก็ เพราะน้อง ไม่รู้ เขาเป็นเด็กใช่ ก็เป็นเด็ก ใช่ เราไม่รู้ ใช่ เขาเป็น ใช่ คนไทย ครับ อยู่ดีๆลูกสาวก็อยู่จนอายุ18-19ก็ย้ายกลับมาอยู่ไทย ครับผม ถึงเป็นเจ้าของภาษาไทย แต่เรื่องวัฒนธรรมมันขาดอยู่ ครับ ก็เข้าใจว่าต้องมีความสมดุล อือฮึ ระหว่างการอยู่ในระบบเรียนรู้เรื่องระบบเรื่องสังคมครั้งก่อนอีลานบอกเรื่องสังคมมันสำคัญ แต่คิดว่าสำหรับผมนะ บทบาทของการศึกษา อือฮึ ก็คือเรียนในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิต ซึ่งคุณพ่อคิดถูก ครับ ที่ให้อีลาน ครับ เรียนตั้งแต่เด็ก ครับเขาอยากให้มีประโยชน์ครับ อยากให้ได้ experience ที่โรงเรียนธรรมดาเขาไม่ให้ เราเคยมีครูสอนด้วยไหมที่ว่า มีครับมี โอเค มีหลายอย่างครับ ไม่ใช่ว่าแบบ มี แค่แบบ ครูภาษา เดี๋ยวหนังสือ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ถ้าก็มีมันก็มีแบบสิ่งที่แบบทำที่ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามเนี่ยผู้ชมนี่เขาคิดว่าอยากจะโฮมสกูลเด็กๆใช่ไหม ครับ มันก็มีวิธีถูกหรือวิธีผิดใช่ไหม อืม ถ้าสมมติว่าเราแบบเอาหนังสือไปให้เด็กๆเรียนนี่เรียนจบทำการบ้านทำการบ้านแล้วก็ทำให้เด็กเขาเครียดเขาไม่มีเพื่อนเล่นด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำโฮมสกูลิ่งผิด เพราะว่าเขาจะคิดว่านี่มันแบบ depressing ใช่ไหมนี่มันแบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วย แล้วก็เราเป็นเด็กแตกต่างกว่า ใช่เราทำโฮมสกูลิ่งนี่ทำแบบวิธีที่แบบไม่สนุกที่ผมทำนะ ผมมีโอกาสไปเที่ยว มีโอกาสไปเรียนที่ประเทศอื่นใช่ไหม เหมือน ก็ กับ ผม ว่า โชคดีนะที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าเด็กอื่นเขาไม่ค่อยมีโอกาสอย่างนี้ ก็ แต่ ที่ ว่าผมโชคดีที่จะได้โอกาสไปเรียนที่จีน ไปเรียนที่เกาหลี ถูกต้อง ใช่แล้วก็ไปแข่งเซิร์ฟผมเป็นนักกีฬาเคยเป็นนักกีฬาเซิร์ฟครับ ครับ เคยได้โอกาสที่จะไปแข่งขันอย่างนั้น ก็เพราะว่าผมเป็นโฮมสกูลถ้าผมอยู่ในโรงเรียนธรรมดาจะไปไม่ได้ใช่ เด็กๆเขาจะรอจนสิ้นปีเลยอีกหลาย ใช่ ปีที่จะมีทัศนศึกษาที่จะไปต่างประเทศ แต่นี่คือชีวิต ครับ อันนี้เป็นชีวิตเหมือนลูกสาวนะ เราไปสวีเดน ครับ ตอนลูกสาว4 ขวบเราไปอยู่สวีเดนผมพูดภาษาเดนิช อืม แล้วพอไปอยู่สวีเดนเราอยู่ไอเมืองชื่อเซเลนมันอยู่ชายแดนของสวีเดนกับนอร์เวย์ อืม เพื่อนเป็นเจ้าของรีสอร์ทสกีเราอยู่ประมาณ10 วันที่นั่นนะ ลูกสาว4 ขวบเล่นกับเด็กเดนมาร์กกับสวีเดน แบบทุกวันก็เล่นสักพักหนึ่งเขาพูดภาษาสวีเดนเขาใช้กับพ่อใช้แบบเหมือนปลากับน้ำเลยเขาเรียนภาษาเราเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเป็นสิ่งที่สอนไม่ได้ในห้องเรียนที่ ส โร อน ง ไม่ เรียน ได้ครับ แล้วโลกตอนนี้เรามีเทคโนโลยีมี ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่จำเป็นต้องส่งไปตึกโรงเรียนก็ได้ เราสร้างอันนี้คือทำไมผมถึงสร้างไอ้ crackinglanguage.com ก็เป็นระบบการศึกษาไม่ได้เป็นแค่ภาษาผมใช้ภาษาเป็นโจทย์แรก แต่จริงๆสอนทุกอย่างได้ ผมเชื่อว่า AI ตอนนี้ AI มันรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่คุณครูที่โรงเรียนจะมีความรู้เท่ากับ AI แต่ว่า AI ไม่ได้เป็นมนุษย์ แล้วบางทีเช่นคุณเอลันพูดภาษาจีนได้พูดไทยได้ ครับ พูดอังกฤษได้ ครับ ถ้าสมมติว่าอยากจะเรียนภาษาเวียดนาม น่าจะเรียนภาษาเวียดนามผ่านภาษาจีนกับไทย แทนที่จะเรียนผ่านภาษาอังกฤษ แต่ถ้ามีครูสอนภาษาเวียดนาม เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรู้จักภาษาไทยภาษาจีน แต่ AI มีรอบรู้เขารู้จีนเขารู้ไทยเขารู้ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ฉะนั้นน่าจะมีระบบที่สามารถเจอคุณเอเลนที่ณจุดที่อยู่รู้ทุกอย่างที่รู้แล้วก็ใช้อันนั้นเป็นหลักในการสอนใช้ภาษาไทยภาษาประสบการณ์เรื่องวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้จักเพื่อที่จะเรียนภาษาเวียดนามครูสอนเวียดนามกลายเป็นเขาไม่ได้เป็นปรมาจารย์ในสิ่งที่กำลังสอนแต่เขาเป็นตัวอย่างของเป้าหมายที่กำลังเรียนอยู่ซึ่งเขาเป็นเจ้าของภาษาเวียดนามก็เขาพูดเขาจะไม่รู้ว่าเรากำลังดึงดูดอะไรออกจากสิ่งที่เขาพูดอยู่แต่ AI รู้ AI รู้อันนี้ผมสร้างระบบแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าครูไม่มีบทบาทแต่ครูเปลี่ยนบทบาท AI จะค่อยบอกว่าเด็กคนนี้ต้องการแบบนี้เด็กคนนี้ต้องการแบบนี้แล้ว AI จะช่วยเราเจอทุกคนอยู่ณจุดที่เขาอยู่เราไม่จำเป็นต้องมีหลักสูตรเดียวสำหรับทุกๆคนเป็นหลักสูตรเดียวกันต่อไปนี้ผมเชื่อว่าโรงเรียนก็จะต้องเปลี่ยนบทบาทครับผมแน่นอนมันไม่ได้เป็นสถาบันที่เด็กทุกคนต้องเรียนหลักสูตรเดียวกันทุกอย่างแต่ต่อไปไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วถึงผมเห็นผลลัพธ์ที่ได้จากชีวิตของเอเลนมันไม่แย่ครับไม่จำเป็นต้องมีตัวสถาบันโรงเรียนครับไม่รู้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับแล้วอยากจะบอกอีกอย่างนึงด้วยนะครับตอนผมทุกคนเขาจะถามว่าโอเคสมมติว่าเราสอนที่บ้านโฮมสกูลลิ่งเราจะเข้ามหาลัยยังไงใช่ไหมจะเข้าลำบากไหมพอสุดท้ายเข้าจนได้ทำยังไงเข้าง่ายมากครับที่สหรัฐนะครับที่ผม experience ของผมเป็นในสหรัฐผมทำแอปพลิเคชันทำไปหมดทำธรรมดาเหมือนทุกคนก็ต้องสอบต้องสอบระบบ SAT เหมือนกันเหมือนทุกคนอันนี้ก็เป็นวิธีที่เข้ามหาลัยผมก็สอบไปคะแนนก็โอเคปานกลางก็โอเคดีอยู่ก็เหมือนทั่วไปใช่เหมือนทั่วไปใช่แล้วเข้ามหาลัยง่ายกว่าเด็กธรรมดาเพราะว่าที่มหาลัยที่อเมริกานะเขาอยากจะได้เด็กที่เรียนโฮมสกูลเพราะอะไรเพราะว่าเขามี experience ก็มีประสบการณ์ชีวิตเยอะกว่าแต่พูดถึงนะธรรมดาแล้วเขารู้ว่าเด็กที่เรียนที่บ้านเขาจะมีประสบการณ์เยอะเขาจะรู้สิ่งที่เด็กที่เรียนโรงเรียนธรรมดาเขาจะไม่ค่อยรู้ขอพูดเก่งกว่าด้วยขอพูดในฐานะที่เป็นนายจ้างนะครับก่อนผมเป็น CEO บริษัทเทคนะฮะแล้วเราจ้างพวก coder developer UI UX จากหลายที่พอได้เรซูเม่มาเวลาสมัครงานผมไม่สนใจเขาจบมาอะไรนะครับถ้าจบนอกโอเคอาจจะสนใจพอรู้ว่าเขามีประสบการณ์อยู่ต่างประเทศอย่างน้อยก็ต้องมีภาษาคุยกับคนที่ไม่ได้เป็นชาติเดียวกันได้เพราะว่าเรามีลูกค้าจากหลายที่แต่ผมแค่สนใจว่าเขามีทักษะในการโคดิ้งที่เก่งไหมเขาสื่อสารกับลูกค้าได้ไหม2ประเด็นซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่โรงเรียนสอนได้เป็นสิ่งที่ชีวิตต้องสอนก็คิดว่าโลกกำลังเปลี่ยนอยู่หวังว่ากำลังเปลี่ยนอยู่แต่ผมก็ข้องใจนิดหนึ่งเพราะว่าลูกสาวเขา6 ขวบไม่รู้เขาจะเรียนโรงเรียนอินเตอร์ตอนนี้อยู่โรงเรียนอินเตอร์แต่มันกินใจมากที่ต้องเสียค่านู่นค่านี่ค่าสมัครแค่ค่าเทอมปีนึงนะปีแรกก็ล้านกว่าบาทเราไม่ได้เป็นมันแค่แบบโรงเรียนปานกลางเราเห็นมีเด็กไทยเขาแบบเอียดคนไทยอีกถ้าเป็นคนไทยนะเขามีโควต้าแล้วมีบางคนต้องเสียถึง6 ล้านบาทกว่าจะแค่ลงชื่อใน enrollment ที่จะเข้าโรงเรียนได้อันนี้ถามเรานี่คือ corruption แล้วเราจะฝากเด็กไว้มาเรียนจริยธรรมกับพวกนี้เหรอนี่คือก็ตกหัวปากตัวเองแต่จริงๆผมมั่นใจว่าเรื่องทักษะเรื่องความรู้เราสอนเองได้ใช่แน่นอนแต่มันต้องมีระบบสังคมด้วยตอนนี้เราข้องใจสุดท้ายก็ต้องส่งโรงเรียนแต่ไม่รู้บทบาทของโรงเรียนควรเป็นอย่างไรจริงๆครับมันก็ยากหน่อยนึงครับเพราะว่าผมรู้จักหลายคนที่เขาอยากจะสอนเด็กที่บ้านแต่ว่าหลายคนเขาต้องตั้งใจทำงานใช่ไหมเขาคิดว่าเขาจะไม่มีเวลาเลี้ยงดูอะไรอย่างนั้นแล้วก็ทำเงินอะไรไม่ได้พอที่จะพาครู private มาสอนอะไรอย่างนั้นก็อยากจะบอกทุกคนว่าต้องคิดออปชันดูหน่อยต้องคิดออปชันเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ทำได้ทำบางครั้งเราก็จะทำให้ขึ้นโรงเรียนแบบ
แบบธรรมดาได้น้อยขึ้น แล้ว ค ก็ รับ เรียนที่บ้านได้ ครับ แบบ50-50อะไรอย่างนั้นนะครับก็คิดดูก่อนนะครับมันไม่ใช่แบบโอ๊ยเรียนที่บ้านได้ถ้า อืม ชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ใช่ ชีวิตต้องอยู่ที่บ้านตลอดต้องดูเด็กตลอดอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครั ผ บ มมั่นใจมันต้องมี hybrid system ครับผม ต่อไป มันมีไฮบริดครับ อืม พ่อของผมก็เป็นคนที่ยุ่งนะครับ อืม เขามีประชุมเยอะ ครับ ไปทำธุรกิจเยอะไปเที่ยวเยอะอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้ว อืม ก็ยังสอนผมเนี่ยยังสอนผมได้ครับ เราพูดมายาวเลย แล้วสรุปว่าจะกลับมาอยู่นี่ไหม โอ้ยอยากจะอยู่ครับอยากจะอยู่ครับ เราคิดว่าจะกลับเมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะทำแบบพวกถ่ายผมเป็นนักกล้อง อืม ที่อเมริกานี่เป็นงานของผมถ่าย ครับ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายคอนเทนต์ ทำหนัง ให้ลูกค้าใช่ ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสมาทำที่นี่ ผมก็จะย้ายกลับมา ใครสนใจจ้างไหม เรียกเลยครับ จะได้ เรียกเลย จะได้กลับบ้าน จริง บ้าน ครับ จริง โอ้ย ที่เมือง โอ้ย ไทย ขอนะ โอเค ต้องขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ ผม เนี่ยมันสนุกมาก เราดีใจมากที่ได้มาหาหลังจาก ครับคุณ กี่ปี ครับผม 12-13 ปีที่ไม่ได้เจอกันนะครับ ชอบไหม ชอบกดไลค์ subscribe แล้วถ้าเป็นต่างชาติกำลังเรียนภาษาไทย หรือคนไทยที่อยากจะเรียนภาษาอื่นก็แม้แต่เข้าไปที่ crackinglanguage.com แล้วก็เข้าไปเรียนได้นะครับก็มีวิดีโอเยอะแยะเลย ก็ขอให้เป็นกำลังใจในการเรียนในสิ่งที่อยากเรียนแล้วบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ผมมั่นใจว่าคนไทยเก่งเราทำได้ทุกอย่างนะ ทำ ครับ ได้ครับ โอเค แน่นอนครับสู้ๆครับ ผมเจนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ